ขนนี่แบบว่านุ่มกว่าขนนุ่มกว่าหน้าใบอีกอ่ะจ้ะเฮ้ยเอาดิเฮ้ยจริงๆด้วยอ่ะตายแล้วขนนุ่มขนาดเนี้ยไม่กินเลยทานไหมมันก็เหมือนสำลีหอมอ่ะเหมือนทูน่าเลยเรามาดมใบยังไม่ได้เท่าขนหมาเลยเอ้าคุณพี่หอมวัดอะไรเอาขนผมว่าพี่เหม็นไงไม่ใช่หรอกแล้วผมพี่เคล่ะสาบไม่มีคำว่าแข็งไม่ใช่มีแต่คำว่าสาบพี่แต่ผู้ชายหมดเลยที่หน้าหมาได้ไหมวะลองดูคล้ายๆปลากระป๋องขออุ้มยูโร make some or talk something น่าเกลียดมากเลยอ่ะอ้าวเยอะแล้วครับอาหารอร่อยไหมอร่อยเนื้อจำยากมันยังไม่จบอ่ะกินยูโรไม่ได้แบบสมอง Bring me the euro please สมองเอายูโรมาเอายูโรมาเอาไปดูดิอียูโรเก่งขัดยุดทาง Oh cut your mouth ขัดยุดพี่ก้องอะไรเนาะที่จุ๊บEuro ดูดีไหม and Howard เมื่อกี้จุ๊บแล้ว Howard right Howard come from Ireland กินแบบ Howard come from Thailand เหมือนข้าวคลุกปลาทูอย่างบ้านเลย Not sure ผู้ชายน่าจะมีเกงขาสั้นหลัง No สั้นแบบนี้เหรอปกติปัจจุบันของไอซ์จริงๆผู้ชายเขาใส่กันอยู่ตอนนี้ไอซ์แลนด์โรงเรียนพี่นะถ้าใครใส่ Look at your ear it's really big อย่างเงี้ยไม่โดนตี You can fly with the ear วันนี้อยู่บ้านใคร Where you want to go มันจิ้งจอก I really need this too น้องไปหรอน้องก่อนอันนี้เรา3 ขวบครึ่งเราเข้าโรงเรียนอนุบาลได้ยังทำตัวเหมือนชิวแล้วคนภาษาอังกฤษเขาอะไรนะคนเฟอร์ fur yeah I really love your furs I really love that fur white fur I really love you you really cute you really like angel like the horse a little horse เหมือนจะจมน้ำดวงดีดวงอับช่างมัน